ตอนนี้นะครับที่สวนของเราเนี่ยมีทั้งเศษกิ่งไม้ใบไม้เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราได้มีการตัดแต่งกิ่งไม้ในสวนครับทำให้ตอนนี้ถังปุ๋ยของเราทั้ง10ถังเนี่ยเต็มหมดเลยนะครับจนพวกเราไม่สามารถใส่อะไรเพิ่มได้อีกแล้วครับแล้วก็เหลืออีกกองใหญ่ๆเลยนะครับที่พวกเรายังไม่ได้จัดการถ้าเราปล่อยกิ่งไม้ใบไม้ให้กองทิ้งไว้แบบนี้เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาในการย่อยสลายนานและยังเปลืองพื้นที่ในบ้านมากๆด้วยครับวันนี้นะครับเราเลยจะมาหาวิธีจัดการกับเศษไม้พวกนี้ครับและโจทย์ของเรานะครับก็คือ 1. ไม่เอาทรัพยากรเหล่านี้ไปทิ้งให้เสียเปล่านะครับและ 2 ก็คือเอาพื้นที่ตรงนี้ครับมาใช้งานให้เกิดประโยชน์ให้ได้ครับโอเคก็ไปลุยกันเลยดีกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันชื่อว่า Hugel Culture อ่านไม่ออกว่ะตัว U มีข้างบนนี้มาอ่านว่าอะไรวะ ไม่รู้อ่ะถ้าอ่านเป็นอังกฤษก็ Hugel Culture ใช่ไหม มันมีรากฐานมาจากเยอรมันชื่อว่าโอ้โหยิ่งอ่านไม่ออกเข้าไปใหญ่ไม่เป็นไรคือคอนเซปต์ของมันก็คือว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถเลี้ยงพืชแล้วพืชมันสมบูรณ์แบบก็โดยการที่เขาจะเรียนแบบธรรมชาติโดยการเนี่ยฝังไม้ท่อนใหญ่ๆหรือว่าพวกกิ่งก้านต่างๆลงไว้ใต้ดินก่อนพอเขาฝังท่อนไม้ลงไปข้างล่างเนี่ยเลเยอร์ต่อมาที่เขาจะวางก็คืออาจจะเป็นพวกบราวน์ที่เล็กกว่านั้นหน่อยอย่างเช่นใบไม้หรือกิ่งไม้เล็กลงมาหน่อยก็ค่อยๆถมขึ้นมาแล้วเราก็ถมต่อด้วยปุ๋ยหมักที่หมักไปได้ครึ่งนึงไอ้คำว่าหมักไปได้ครึ่งนึงก็เราอาจจะเอาจากไอ้ถังนี้ก็ได้สมมติข้างบนสุดคือยังไม่หมักเลยข้างล่างคือหมักเสร็จแล้วหมักได้ครึ่งนึงคือไอ้ที่อยู่ตรงกลางเอาตรงกลางถังมาโรยแล้วก็เอาข้างล่างถังมาโรยทับไอ้กลางถังอีกทีนึงข้างบนมันก็จะกลายเป็นว่าเราจะมีภูเขาย่อมลูกนึงที่ข้างบนเป็น environment ที่ต้นไม้พร้อมกินแล้วในขณะที่มันโตขึ้นเรื่อยๆไอ้ข้างล่างก็จะค่อยๆแปลงเป็นปุ๋ยเองเข้าใจป่ะแล้วที่มันน่าสนใจก็คือว่าไอ้ท่อนไม้เนี่ยมันเป็นบ้านของฟังใจได้ดีมากเลยเว้ยพวกเห็ดหรือว่าพวกเชื้อราพวกไมโครออร์แกนิซึมเนี่ยมันชอบที่จะอยู่ในอะไรแบบนี้ที่มันเปียกๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราโยนไว้ใต้ดินเป็นการสร้างบ้านให้กับพวกไมโครออร์แกนิซึมพวกนี้แล้วไมโครออร์แกนิซึมพวกนี้เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือกินถูกไหมแล้วพอมันกินปุ๊บมันสร้างอาหารให้กับต้นไม้เข้าใจป่ะมันกลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติเว้ยจริงๆแล้วมันมีวิธีที่มันประหยัดเวลาเราได้กว่านี้อีกขั้นหนึ่งนะก็คือไม่ต้องขุดเลยก็คือวางไม้ไว้เลยแล้วก็กองเป็นภูเขาอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็บอกว่ายังไงก็ต้องขุดไอ้หลุมแรกต้องขุดเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราไม่มีที่วางท่อนไม้ลงไปมันจะไม่มีที่เก็บน้ำไงเพราะว่าน้ำเนี่ยมันไหลจากสูงลงต่ำขั้นตอนต่อไปคือเราจะเอาไม้ท่อนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยลงไปข้างล่างก่อนแล้วก็เรียงไปให้มันเต็มหลุมเนี้ยใช้มือหักไหมคนที่ทำสวนเขาบอกว่ามันเป็นกิจกรรมที่วิทยาศาสตร์มากๆเลยนะเพราะว่าเราต้องเรียนรู้จากซีซั่นที่แล้วว่าเราทำอะไรถูกหรือผิดเป็น trial and error คนที่เป็นการ์เดนเนอร์ทุกคนเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยทุกคนเลยมีถุงมือสวนนะผมซื้อมาแล้วด้วยอันนี้เป็นการอัปเกรดเว้ยเกิดคุณต้องการขุดอย่างเงี้ยแล้วคุณรู้สึกว่าเล็บของมนุษย์คุณมันไม่คมพอเนี่ยเหมือนเป็นแบ็คแพนเทอร์ตอนนี้
เดี๋ยวเราจะทำสิ่งที่เรียกว่า mulching เป็นเทคนิคการไม่ให้เมล็ดหญ้าขึ้นที่แบบสุดยอดมาก mulching คือการที่เราจะเอาอินทรีย์วัตถุต่างๆที่มันเป็นบราวน์แล้วเนี่ยเอามาวางทับพื้นดินให้มันหนามากๆเพื่อที่ว่าจะไม่มีเมล็ดใดข้างล่างนั้นนะโดนแสงเลยทำให้โซนนั้นน่ะจะไม่มีหญ้าขึ้น ไม่ให้หญ้าโดนแดดหญ้าก็จะไม่ขึ้น ใช่วิธีการที่เราจะใช้วันนี้คือคาร์ดบอร์ดครับผมวันนี้เราก็มีรางกระดาษมาซึ่งเดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็วางมันให้พอดีกับพื้นที่ของเรานี่แหละอีกภารกิจหนึ่งของเราก็คือวันนี้ อันนี้คือต้นผักชอย ผักชอยไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะก็จะเอาอันนี้แหละลงเพาะมาไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับจนมันโตมาเป็นต้นกล้าอันนี้ก็เป็นต้นกล้าที่รู้สึกว่าขนาดน่าจะปลอดภัยในการลงดินแล้วเดี๋ยวจะมาแยกลงดินเรียกได้ว่าวัตถุดิบทุกอย่างที่เรานำมาใช้เนี่ยนะครับล้วนมาจากสิ่งรอบตัวที่เรามีอยู่แล้วทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นกระดาษลังขี้เลื่อยในเวิร์กช็อปที่เราทำมานะครับแม้กระทั่งฉี่ของเราเองนะครับเราแค่ส่งมันกลับสู่วงจรธรรมชาติแล้วธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะทำงานโดยการเปลี่ยนมันให้กลายเป็นอาหารของเราเหมือนเดิมนี่คือส่วนนอกกระถางส่วนแรกของพวกเราใช้เวลาทำทั้งหมด3 วันแรงงาน2 คนและแรงงานไส้เดือนอีกหลายพันตัวนะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะรอดหรือเปล่า